สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้การบินด้วยเครื่องบินรบสมรรถนะสูงนั้นจำเป็นจะต้องใช้ทักษะทั้งทางกายภาพและจิตใจที่สูงมากและต้องใช้เวลาฝึกฝนเป็นอย่างมากนอกจากนี้การบินด้วยเครื่องบินรบสมรรถนะสูงจริงๆยังต้องใช้เชื้อเพลิงและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาจำนวนมากดังนั้นกองทัพอากาศของแต่ละประเทศจึงใช้เครื่องบินการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นและขั้นสูงที่มีน้ำหนักเบาและควบคุมได้ง่ายกว่าเพื่อให้บรรดาผู้ฝึกบินได้ฝึกหัดการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงการหลบหลีกและการยิงอาวุธก่อนที่จะไปขับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบเครื่องบินจริงในปัจจุบันตลาดเครื่องบินขับไล่เบาที่มีความสามารถในการฝึกขั้นสูงและทำความเร็วเหนือเสียงได้นั้นมีเพียง2รุ่นหลักก็คือ FA-50 ของเกาหลีใต้และ L-15 ของจีนในการจัดอันดับโดยสื่อด้านการทหารของสหรัฐอเมริกา Air Force Technology ในปี 2019 FA-50 ของเกาหลีใต้ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ 1ในขณะที่ L-15 ของจีนได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับที่ 5ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึง L-15 เครื่องบินฝึกบินขั้นสูงและเครื่องบินโจมตีเบาความเร็วเหนือเสียงของจีนซึ่งกำลังเป็นคู่แข่งที่สำคัญของ FA-50 ของเกาหลีใต้ในตลาดปัจจุบันกันค่ะเครื่องบินที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้คือยักษ์130ของรัสเซีย M346 ของอิตาลีและ L15 ของจีนเราสามารถสังเกตเห็นว่าเครื่องบินเหล่านี้มีลักษณะภายนอกที่คล้ายกันมากเหตุผลที่เครื่องบินเหล่านี้มีลักษณะคล้ายกันก็เพราะว่าเครื่องบิน M346 ของอิตาลีและ L15 ของจีนมีต้นแบบมาจากยักษ์130ของรัสเซียนั่นเองมาดูประวัติย่อๆของเครื่องบินยักษ์130ของรัสเซียและ M346 ของอิตาลีกันก่อนนะคะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1980 กองทัพอากาศโซเวียตได้เสนอให้มีการพัฒนาเครื่องบินฝึกบินขั้นสูงรุ่นใหม่เพื่อทดแทนเครื่องบิน L-39 Albatros ที่มีอยู่เดิมและใช้สำหรับการฝึกนักบิน MiG-29 เป็นต้นต่อมาในปี 1990 รัฐบาลได้อนุมัติการพัฒนาเครื่องบินฝึกหัดขั้นสูงรุ่นใหม่นี้โดยโครงการนี้มีบริษัทออกแบบเครื่องบินเข้าร่วมทั้งหมด 5 แห่งแต่สุดท้ายในปี 1991 ก็เหลือเพียงแค่ 2 บริษัทที่เข้ารอบสุดท้ายก็คือยาคอลิฟกับเครื่องบินยักษ์130และมิโคยันกับเครื่องบิน MiG-AT แต่ในปีเดียวกันเองสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายลงทำให้รัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซียที่เข้ามาแทนที่ต้องเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองและเศรษฐกิจที่รุนแรงจนไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะสนับสนุนโครงการพัฒนาเครื่องบินฝึกบินขั้นสูงต่อไปด้วยเหตุนี้บริษัททั้งสองจึงต้องจัดหาแหล่งเงินทุนจากต่างประเทศเพื่อให้โครงการของตนดำเนินต่อไปได้ดังนั้นในปี 1992 ยาโคลิฟได้ลงนามในข้อตกลงการลงทุนและความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับบริษัทอามาชิซึ่งปัจจุบันก็คือ Leonardo ของอิตาลีในขณะเดียวกันมิโคยันก็ได้ลงนามในข้อตกลงการพัฒนาร่วมมือกับบริษัทฝรั่งเศสปัจจุบันก็คือ Southlands ในปีเดียวกันและดำเนินการพัฒนาต่อไปแต่ยักษ์130ได้รับการพัฒนาให้เป็นเครื่องบินฝึกบินขั้นสูงที่มีแนวคิดคล้ายกับเครื่องบินโจมตีเบาที่สามารถโจมตีภาคพื้นได้ในขณะที่ MiG-AT ได้รับการพัฒนาให้เป็นเครื่องบินฝึกบินเท่านั้นดังนั้นในปี 2002 ยักษ์130จึงได้รับเลือกให้เป็นเครื่องบินฝึกหัดขั้นสูงรุ่นต่อไปของรัสเซียอย่างไรก็ตามในช่วงกลางทศวรรษ 2000 บริษัททั้งสองซึ่งเป็นพันธมิตรกันในการพัฒนาเครื่องบินยักษ์130ได้เกิดความขัดแย้งกันเนื่องจากมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของการให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพของเครื่องบินในด้านต่างๆและเมื่อฝั่งรัสเซียไม่สามารถจ่ายเงินทุนให้กับโครงการตามที่ได้ตกลงกันไว้ทำให้ความร่วมมือระหว่าง2บริษัทต้องยุติลงในที่สุดเมื่อบริษัททั้งสองตัดสินใจยุติความร่วมมือกันแต่ทั้ง2บริษัทก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาเครื่องบินยักษ์130ต่อไปในเส้นทางของตัวเองโดยบริษัทอามาชิได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับยาโคลิฟเพื่อนำเทคโนโลยีที่ได้รับไปพัฒนาเครื่องบินของตนเองและเนื่องจากเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นมามีสมรรถนะที่ใกล้เคียงกันมากเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขันกันโดยตรงทั้ง2ฝ่ายจึงตกลงจะแบ่งตลาดกันโดยยาโคลิฟจะเน้นไปการส่งออกไปยังกลุ่มประเทศเครือรัฐเอกราชอินเดียสโลวาเกียและแอลจีเรียในขณะที่อามาชิจะเน้นไปการส่งออกไปยังประเทศสมาชิกกลุ่มนาโตและประเทศตะวันตกอื่นๆหลังจากนั้นอามาชิได้ออกเครื่องบินฝึกขั้นสูง M346 โดยเปลี่ยนเครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆให้เป็นของตะวันตกเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานของสหภาพยุโรปโดย M346 ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพโดยเฉพาะในด้านน้ำหนักบรรทุกสูงสุดขณะขึ้นบินด้วยการเปลี่ยนเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนจาก Ivchenko AL222 จากยูเครน
เป็น Honeywell F124GA200 นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ถึง 8 จุดรวมถึงการพอร์ตทำให้สามารถบรรทุกอาวุธภายนอกได้ถึง 3 ตันซึ่งทำให้สามารถใช้งานเป็นเครื่องบินรบเบาได้ด้วยรุ่นที่มีตัวเลือกในการติดตั้งอาวุธนี้เรียกว่า M346 Master ในขณะเดียวกันเครื่องบิน L-15 ของจีนเริ่มพัฒนาขึ้นในช่วงต้นปี 2000 เนื่องจากกองทัพอากาศจีนเห็นความจำเป็นในการมีเครื่องบินฝึกบินขั้นสูงรุ่นใหม่เพื่อใช้ในการฝึกนักบินสำหรับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่นำเข้าจากรัสเซียและเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่จีนพัฒนาขึ้นเอง L-15 ได้รับการพัฒนาโดยมีบริษัทยาโคลิฟซึ่งเป็นผู้ผลิตยักษ์130ของรัสเซียเข้าร่วมด้วยทำให้ขนาดโดยรวมและรูปลักษณ์มีลักษณะคล้ายกับยักษ์130นอกจากนี้ยังใช้เครื่องยนต์ Turbofan Avchenko Progress AI222 จากยูเครนเช่นเดียวกับยักษ์130อย่างไรก็ตาม L-15 ได้รับการพัฒนาเป็น 2 รุ่นได้แก่ L-15 รุ่นเครื่องบินฝึกขั้นสูงโดยไม่มีระบบสันดาปท้ายหรือ Afterburner และ L-15B หรือ L-15 Falcon ซึ่งเป็นรุ่นเครื่องบินโจมตีเบามีระบบ Afterburner ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ถึง 1.4 มัคและสามารถทำภารกิจ Lift หรือการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นในปี 2021 Nature Interest ได้ประเมินเครื่องบินโจมตีเบา F-15 Falcon ของจีนว่า F-15 Falcon ของจีนมีน้ำหนักเบาคล่องตัวและเร็วแม้ว่าจะมีความทนทานน้อยกว่าเครื่องบินรบที่ผลิตอย่างเหมาะสมอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดในการจัดหากำลังทางทหารคุณลักษณะเด่นของ L-15 คือมีระบบควบคุมไฟ by-wire 4 ชุดและเครื่องยนต์ Turbofan รุ่น AL222 จากยูเครน 2 เครื่องนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบห้องนักบินแบบกระจกที่มีจอแสดงผลแบบหลายหน้าที่และระบบ HOTAS เพื่อให้นักบินคุ้นเคยกับแผนควบคุมของเครื่องบินรบยุคที่ 4 ขึ้นไป L-15 รุ่นพื้นฐานสามารถติดตั้งจุดแขวนอาวุธได้ 6 จุดซึ่งสามารถบรรทุกระเบิดจรวดและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากมีกำลังเรดาร์ไม่เพียงพอจึงไม่สามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลได้รุ่น L-15B ซึ่งติดตั้งระบบ Afterburner มีเรดาร์ PESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในอากาศและภาคพื้นได้นอกจากนี้ยังมีเครื่องรับสัญญาณเตือนภัยทางเรดาร์และระบบพิสูจน์ฝ่าย IFF ติดตั้งอยู่ที่ส่วนหางของลำตัวจำนวนจุดแขวนอาวุธเพิ่มขึ้นเป็น 9 จุดสามารถบรรทุกอาวุธได้เกือบ 4 ตันอาวุธที่สามารถติดตั้งได้ประกอบด้วยขีปนาวุธ PL-5E ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ LT-2 ระเบิดนำวิถีด้วย GPS รุ่น LS-6 ซึ่งมีปีกพับได้ทำให้สามารถล่อนไปยังเป้าหมายได้ไกลถึง 60 กิโลเมตรขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนำวิถีด้วยเรดาร์ PL-10 และ PL-12 ซึ่งมีพิสัยการยิง 100 กิโลเมตรรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและต่อต้านเรือด้วย L-15B ยังสามารถติดตั้งชุดแจมมิ่งสำหรับการรบกวนสัญญาณได้ด้วยทำให้สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ราคาประหยัดได้มีเพดานบินสูงสุด 16 กิโลเมตรและพิสัยการบินไกลสูงสุดประมาณ 3,100 กิโลเมตรในขณะที่รัศมีปฏิบัติการในสภาพพร้อมรบเต็มที่ประเมินไว้ที่ประมาณ 560 กิโลเมตรซึ่งมีรัศมีการรบและพิสัยบินที่เหนือกว่า FA-50 อย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นผลมาจากความแตกต่างของน้ำหนักของเครื่องบินโดย L-15 มีน้ำหนักประมาณ 4.5 ตันและน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด 9.5 ตันในขณะที่ FA-50 มีน้ำหนัก 6.5 ตันและน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด 13.5 ตันดังนั้นการกล่าวว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่าอาจจะเป็นการสรุปที่เร็วเกินไปเนื่องจากความแตกต่างนี้มาจากน้ำหนักของเครื่องบินรบจุดแข็งของ FA-50 อยู่ที่ปริมาณอาวุธที่บรรทุกได้เครื่องยนต์และโครงสร้างที่แข็งแกร่งกว่าโดย L-15B ถูกออกแบบมาให้รับแรง G ได้สูงสุด 8.5G ในขณะที่ FA-50 สามารถรับแรง G ได้มากกว่า 9G อย่างไรก็ตามราคาของ L-15B น้อยกว่า 50% ของราคา FA-50 ดังนั้นสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดและมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับความขัดแย้งระดับต่ำ L-15B Falcon ของจีนจึงได้รับการประเมินว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเนื่องจากมีราคาถูกกว่าง่ายต่อการบำรุงรักษาเหมาะสำหรับการฝึกนักบินและสามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันภัยทางอากาศขั้นพื้นฐานและการโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำได้ปัจจุบันประเทศที่นำเข้า L-15 หรือ L-15B ของจีนได้แก่แซมเบียเอธิโอเปียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในอนาคตเมื่อ FA-50 Block 20 ออกสู่ตลาดการแข่งขันในตลาดระหว่าง F-15 Falcon ของจีนกับ FA-50 น่าจะทวีความเข้มข้นมากขึ้น
แล้วท่านผู้ชมคิดว่าตลาดจะตอบรับเครื่องบินรุ่นไหนมากกว่ากันเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและอยากให้ทางช่องนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ